สวัสดีค่ะเดี๋ยววันนี้กันจะมาสอนทำยิบติดผมนะคะโดยผ้าต่วนข้างหลังจะเป็นอย่างนี้ สิ่งที่เราต้องมีคือตัดผ้าต่วนขนาด10เซน6ชิ้นนะคะแล้วก็8เซน4ชิ้นแล้วก็อันนี้3เซนคูณ18 1ชิ้นอันนี้เรามาทำเกสรไม่ใช่เกสรสิติดตรงกลางตรงนี้ค่ะแล้วก็มีกิ๊บเรามาเริ่มกันเลยนะคะอย่างแรกเลยคือพับผ้าแบบนี้นะคะให้เป็นสามเหลี่ยมแล้วก็กลัดไว้ได้แบบนี้แล้วเดี๋ยวเรามาทำขอบให้มันเรียบร้อยเวลาเราเย็บจะได้ไม่ลุ่ยนะคะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาเย็บเดี๋ยวกันเย็บตัว6ชิ้นล่างก่อนแล้วกันเนาะนี่นะคะหันด้านที่พับออกไปทางเดียวกันนะคะแล้วเวลาเย็บก็ให้เย็บเป็นแพทเทิร์นเดียวกันรอยพับมันจะได้เหมือนกันหมดทุกชิ้นนะคะอย่างนี้
ก็จะเย็บแบบนี้ทุกชิ้นอันนี้คือฝั่งซ้ายเนาะเห็นไหมรอยพับจะอยู่ข้างล่างเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะทำฝั่งขวาแล้วก็หันรอยพับไปอีกด้านหนึ่งพอเราได้ชิ้นล่างแบบนี้แล้วนะคะนี่คือเย็บรวมกันแล้วกันก็จะมาเย็บ4ชิ้นบนตรงนี้นะคะเหมือนกันหันไปทางเดียวกันเย็บแพทเทิร์นเดียวกันนะคะแล้วกันก็ได้เย็บชิ้นบน4ชิ้นเสร็จแล้วนะคะชิ้นล่าง6ชิ้นก็จะได้หน้าตาประมาณนี้เดี๋ยวเรามาทำที่คาดตรงนี้กันนะคะด้วยพัดต่วนที่เราเตรียมไว้จับให้เท่ากันแบบนี้ค่ะแล้วก็ใช้แหนบช่วยจับอย่างนี้แล้วเดี๋ยวกันก็จะมาลนไฟให้มันติดกัน
หมดแล้วตัดให้มันเท่ากันหัวท้ายก็บีบนี้นะคะเอารอยต่อไว้ตรงกลางพอได้เป็นเส้นอย่างนี้แล้วเนี่ยเราก็มาติดกาวพาดลงไปเลยเหลือแล้วก็มาตัดออกแล้วฝั่งนี้เราก็มาติดข้างบนเราก็จะได้แบบนี้นะคะทีนี้เราก็มาใส่กิ๊บแบบนี้นะให้มันถึงตรงนี้พอนะคะที่เกินมาแล้วก็ตัดกาวให้แน่นแล้วก็มาประดับด้วยอันนี้นะคะติดเข้าไปตรงกลางแบบนี้เสร็จแล้วค่ะกิ๊บติดผมผ้าต่วน
ลองไปทำกันดูนะคะแล้วถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็คอมเมนต์มาถามกันได้เลยค่ะเดี๋ยวกันก็มาตอบให้เนาะ